สวัสดีครับพบกับช่องแกมอีทโกวันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่ตำนานป่าลี้ลับในนิยายเรื่องบ้านลี้หมู่บ้านพรายมหาการเรื่องราวแห่งอาถรรพ์มนต์ดำและอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำเพื่อนำไปปรับปรุงครับและบัดนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมสัมผัสความตื่นเต้นไปพร้อมกันได้เลยครับท่ามกลางเทือกเขาสลับซับซ้อนแถบชายแดนภาคเหนือที่ซึ่งสายหมอกปกคลุมยอดดอยแทบตลอดทั้งปีและผืนป่าดิบชื้นยังคงรักษาความลี้ลับไว้ภายใต้ร่มเงาของพฤกษาพันปีณที่แห่งนั้นคือจุดเริ่มต้นของหมู่บ้านลี้เมื่อกว่า100 ปีก่อนในยุคที่ไฟสงครามและการสู้รบตามแนวชายแดนคุกคามความสงบสุขพ่อหลวงอินผู้นำกลุ่มพรานและชาวบ้านที่อพยพหนีความตายได้พาสมาชิกกลุ่มเล็กๆราว10 ครัวเรือนบุกเบิกเข้ามาในป่าลึกที่ชาวบ้านละแวกนั้นขนานนามว่าป่ากินคนพวกเขาเดินทางลัดเลาะผ่านหุบเหวและน้ำตกจนกระทั่งมาถึงใจกลางหุบเขาที่ดูราวกับถูกตัดขาดจากโลกภายนอกลมหนาวพัดกลั่นโชกแรงส่งเสียงหวีดหวิวคล้ายเสียงโหยหวนของพูดผีแต่ทันทีที่พวกเขาก้าวพ้นแนวพุ่มไม้หนาทึบเข้าไปสิ่งที่ปรากฏต่อสายตาก็ทำให้ทุกคนถึงกับหยุดชะงักด้วยความเกรงขามกลางลานกว้างที่เป็นทุ่งหญ้าเขียวขจีมีต้นตะเคียนยักษ์2 ต้นตั้งตระหง่านอยู่เคียงข้างกันลำต้นของพวกมันใหญ่โตขนาด10 คนโอบสูงเสียดฟ้าจนดูเหมือนจะค้ำยันก้อนเมฆไว้กิ่งก้านสาขาแผ่กว้างปกคลุมพื้นที่รอบบริเวณราวกับร่มเงาของยักษ์ตะเคียนต้นซ้ายมีเปลือกหนาสีเข้มผิวขรุขระดูน่าเกรงขามคล้ายชายชาตรีที่เป็นดังเกราะคุ้มกันตะเคียนต้นขวามีลำต้นเรียบเนียนกว่าเล็กน้อยและมีเถาวัลย์ดอกไม้ป่าพันพาดดูอ่อนช้อยแต่แฝงไว้ด้วยความลึกลับชาวบ้านต่างพากันซุดเข่าลงกราบไหว้โดยสัญชาตญาณพ่อหลวงอินสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่หมุนวนอยู่รอบต้นไม้คู่นี้มันไม่ใช่ความน่ากลัวแต่เป็นอำนาจที่พร้อมจะคุ้มครองผู้ที่เคารพศรัทธาคืนนั้นพ่อหลวงอินฝันเห็นสตรีเลอโฉม2 ท่านในชุดไทยโบราณสีเขียวตองอ่อนและสีเขียวเข้มยืนอยู่ใต้ต้นตะเคียนคู่ท่านกล่าวด้วยเสียงที่ก้องกังวานแต่เย็นเยือกดุจน้ำแข็งว่าหากพวกเจ้าอยากมีที่พักพิงจงสร้างบ้านเรือนอยู่ที่นี่พวกเราจะคุ้มครองเจ้าจากภัยภายนอกแลกกับการที่พวกเจ้าต้องพิทักษ์ผืนป่าแห่งนี้และอย่าได้ลบหลู่อาถรรพ์ของข้าเมื่อตื่นขึ้นพ่อหลวงอินจึงประกาศตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่าหมู่บ้านลี้ซึ่งหมายถึงการหลบซ่อนหรือลี้ภัยโดยมีกฎเหล็กที่สืบทอดกันมาว่าห้ามใครแตะต้องหรือตัดไม้ในรัศมีของตะเคียนคู่โดยเด็ดขาดตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านลี้ก็เจริญรุ่งเรืองอย่างเงียบเชียบไม่มีโจรป่าหรือสัตว์ร้ายกล้ากล้ำกลายเข้ามาแต่ในความสงบนั้นชาวบ้านต่างรู้ดีว่ายามค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวงจะมีเสียงหัวเราะเบาๆและกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าที่โชยมาจากกลางหมู่บ้านเป็นสัญญาณว่าแม่ตะเคียนคู่กำลังออกตรวจตราอาณาเขตของพวกท่านการเวลาผันผ่านไปหลาย10 หนาวหมู่บ้านลี้ยังคงซ่อนตัวอยู่อย่างสงบสุขภายใต้ร่มเงาของตะเคียนคู่ทว่าความสงบนั้นไม่ได้แลกมาด้วยความบังเอิญแต่แลกมาด้วยวิชาอาคมและพันธสัญญาที่สืบทอดกันมาระหว่างมนุษย์และจิตวิญญาณแห่งพงไพรหากพ่อหลวงอินคือหัวใจที่คอยบริหารจัดการดูแลทุกสุขของชาวบ้านปู่คำ
พรานเฒ่าจอมอาคมก็เปรียบเสมือนคมขวานที่คอยฟาดฟันอาถรรพ์และสิ่งชั่วร้ายที่พยายามรุกล้ำอาณาเขตปู่คำเป็นเพื่อนตายที่ร่วมบุกเบิกป่ามากับพ่อหลวงอินร่างกายของแกเต็มไปด้วยรอยสักเลขยันต์ที่ขลังจนปืนยิงไม่เข้าพรสวรรค์ของแกคือการสื่อสารกับรุกขเทวดาและสัตว์ป่าซึ่งพลังนี้ส่วนหนึ่งได้รับพระราชทานมาจากแม่ตะเคียนคู่ในวันที่ท่านยอมรับให้พวกเขาตั้งรกรากพ่อหลวงอินได้รับพลังแห่งเมตตามหานิยมทำให้คำพูดของเขามีอำนาจสะกดใจคนและสามารถปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บด้วยน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ปู่คำได้รับพลังแห่งมหาอุดและตบะเดชะมีดหมอของปู่คำสามารถสะกดอาถรรพ์ป่าและขับไล่สัมภเวสีที่จ้องจะเข้ามากินขวัญชาวบ้านในคืนเดือนดับที่ลมป่าพัดแรงผิดปกติสองผู้เฒ่านั่งล้อมวงอยู่หน้ากองไฟริมลานตะเคียนคู่กลิ่นธูปหอมกรุ่นปนไปกับกลิ่นยางไม้ตะเคียนที่โชยหน้าตามลมอินสังขารข้ามันเริ่มจะไม่ไหวแล้วขวานในมือปู่คำที่เคยนิ่งมั่นคงกลับสั่นเล็กน้อยวิชาอาคมที่แม่ตะเคียนให้มามันหนักอึ้งเกินกว่าที่คนแก่ใกล้ลงโลงอย่างเราจะแบกรับไว้ได้นานกว่านี้แล้วพอหลวงอินพยักหน้าช้าๆในตาที่ฝ้าฟางมองไปยังเงาตะเคียนคู่ที่ดูทะมึนอยู่ท่ามกลางความมืดข้าก็คิดเหมือนกันคำพลังของท่านนิ่งสงบแต่มหาศาลหากไร้ผู้สืบทอดที่วาสนาถึงมารับช่วงต่ออาถรรพ์ที่เคยคุ้มครองหมู่บ้านอาจจะเป็นภัยที่ย้อนกลับมาทำลายพวกเราเองการสืบทอดพลังจากแม่ตะเคียนไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่ว่าใครเป็นลูกหลานก็จะเป็นได้แต่ต้องเป็นผู้ที่ถูกเลือกจากแม่ตะเคียนคู่เท่านั้นปู่คำและพ่อหลวงอินต้องมองหาเด็กที่มีลักษณะพิเศษตามตำราคือขวัญบนหัวต้องวนตามเข็มนาฬิกา2 วงสื่อถึงการเชื่อมต่อกับพลัง2 สายของตะเคียนคู่ดวงตาที่มองเห็นในที่มืดสื่อถึงเนตรทิพย์ที่จะมองเห็นความลี้ลับจิตใจที่บริสุทธิ์แต่กล้าหาญเพราะพลังนี้หากตกอยู่ในมือคนโลภจะนำมาซึ่งวินาศสันตโรขณะที่ทั้งสองกำลังปรึกษากันเสียงฟ้าร้องก็ดังสนั่นทั้งที่ไม่มีเขาหมู่เมฆทันใดนั้นยอดตะเคียนคู่พลิ้วไหวรุนแรงและมีเสียงทารกร้องไห้มาจากบ้านท้ายหมู่บ้านซึ่งเป็นบ้านของเมียพรานหนุ่มที่เพิ่งเสียชีวิตไปในป่านั่นไงสัญญาณมาแล้วปู่คำลุกขึ้นยืนในตาเป็นประกายด้วยความหวังในคืนที่เมฆดำทะมึนปกคลุมยอดดอยเสียงฟ้าร้องมิได้ดังมาจากฟากฟ้าเพียงอย่างเดียวแต่มันกึกก้องออกมาจากรากของตะเคียนคู่ที่สั่นสะเทือนราวกับรับรู้ถึงมหันตภัยที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้เขตหมู่บ้านลี้ห่างจากแนวเขตหมู่บ้านไปไม่กี่ลี้ณชายป่ารกทึบพรานสิงห์ชายหนุ่มร่างกายบอบช้ำกำลังพยุงบัวเมียท้องแก่ที่ลมหายใจรวยรินฝ่าดงหนามทั้งสองถูกไล่ล่าอย่างหนักจากกลุ่มชายชะกันในชุดดำที่ใบหน้าลงอักขระสีแดงฉานหนีไปไหนไม่พ้นหรอกส่งอีนั่นมาหมอผีใหญ่ต้องการของดีในท้องมันเสียงตะโกนเหี้ยมเกรียมของหัวหน้าโจรดังแหวกสายฝนพวกมันไม่ใช่โจรธรรมดาแต่เป็นสมุนของหมอผีดำผู้กระหายอำนาจมืดมันเล็งเห็นว่าทารกในครรภ์ของบัวเกิดในฤกษ์เสา5ตัวที่9ซึ่งหากนำมาทำเป็นผีลูกกอกหรือกุมารทองเลือดจะมีอิทธิฤทธิ์มหาศาลจนไม่มีอาคมใดต้านทานได้ในจังหวะที่พรานสิงห์กำลังจะสิ้นแรงและถูกคมดาบจ่อคอณใจกลางหมู่บ้านลี้ปู่คำที่กำลังนั่งบริกรรมคาถาอยู่ถึงกับลืมตาโผล่ในตาของแกกลายเป็นสีเขียวเรืองแสงเหมือนใบตะเคียนอินไม่ใช่แค่เด็กในหมู่บ้านแล้วที่ชายป่าทิศตะวันออกมีของจริงกำลังจะถูกพรากไปปู่คำคำรามพร้อมคว้าขวานฟ้าฟาดที่วางอยู่ข้างกายพอหลวงอินลุกขึ้นยืนไม้เท้าเคาะพื้นจนเกิดคลื่นพลังแผ่ออกไปกว้างขวางข้าสัมผัสได้กลิ่นอายวาสนาของเด็กคนนี้มันแรงกล้า
แต่มันมาพร้อมกับกลิ่นคาวเลือดและอวิชชาที่เข้มข้นขณะที่พวกโจรจะเข้าถึงตัวบัวทันใดนั้นลมพายุหมุนประหลาดก็พัดกระหน่ำจนต้นไม้รอบบริเวณหักโค่นกลิ่นหอมเย็นของดอกตะเคียนโชยมาบดบังกลิ่นคาวเลือดทันใดนั้นเงาดำขนาดมหึมาสองสายพุ่งทะยานมาจากทางหมู่บ้านลี้มันคือรากตะเคียนที่พุ่งทะลุพื้นดินราวกับอสรพิษยักษ์เข้าพันธนาการขาของพวกโจรใจบาปเอาไว้จนขยับไปไหนไม่ได้พรานสิงห์ระบัวมองดูภาพตรงหน้าด้วยความตะลึงก่อนจะเห็นร่างของชายชรา2 คนเดินฝ่าม่านหมอกออกมาราวกับเทพเจ้าปูคำสะบัดมือเพียงครั้งเดียวอักขระบนหน้าโจรก็เลือนหายกลายเป็นเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดจากอาคมสะท้อนกลับพอหลวงอินเดินเข้าไปประคองบัวแสงสีทองอ่อนๆแผ่ออกมาจากฝ่ามือเพื่อสะกดวิญญาณเด็กในท้องให้สงบลงปูคำหันไปมองพ่อหลวงอินด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความหมายอินเด็กท้ายหมู่บ้านนั่นคือสายเมตตาแต่เด็กในท้องอีนี่คือสายปราบที่จะมาสืบทอดวิชาของข้าทารกในท้องบัวดิ้นรนตอบรับสัมผัสของปู่คำราวกับว่าโชคชะตาได้กำหนดไว้แล้วว่าผู้สืบทอดไม่ได้มีเพียง1แต่ต้องมี2เพื่อค้ำจุนตะเคียนคู่สืบไปบรรยากาศรอบกายเริ่มบิดเบี้ยวกลิ่นเน่าเหม็นของซากศพโชยเข้ากลบกลิ่นหอมของไม้ตะเคียนหมอผีดำในชุดคลุมสีดำสนิทที่เปื้อนไปด้วยคราบเลือดและน้ำมันพรายยืนจ้องมองไปยังทิศทางของหมู่บ้านลี้ด้วยดวงตาแดงก่ำราวกับถ่านไฟ ไอ้พวกแก่หนังเหนียวคิดว่ารากไม้โง่ๆนี่จะหยุดกูได้หรือหมอผีดำเข็นหัวเราะในลำคอเมื่อสัมผัสได้ถึงพลังงานเย็นที่แผ่ออกมาจากท้ายหมู่บ้านลี้พลังนั้นช่างบริสุทธิ์และทรงอำนาจไม่แพ้เด็กในท้องของบัวที่มันกำลังล่าอยู่ไอ้พวกพร้ายกระซิบไปทวงเวลาพวกมันใครขวางฆ่าให้สิ้นกูกับพวกมึงจะไปเอาของดีที่ท้ายหมู่บ้านสิ้นคำสั่งเงาดำนับ10พุ่งทะยานออกจากป่าพวกมันคือผีตายโหงที่ถูกหมอผีดำกักขังไว้ในหม้ออาคมร่างกายของพวกมันซีดเผือดในตาโบกลวงพุ่งเข้าใส่ปู่คำและพ่อหลวงอินราวกับฝูงหมาป่าหิวโหยกำแพงอาคมและเสียงเพรียกแห่งหายนะขณะที่ปู่คำกำลังร่ายมนต์สมานแผลให้บัวและพ่อหลวงอินกำลังประคองวิญญาณเด็กทารกในท้องให้เข้าสู่คันที่ปลอดภัยพ่อหลวงอินก็สะดุ้งสุดตัวจนไม้เท้าสั่นสะท้านไอ้คำทายาทสายเมตตาของกูตกอยู่ใต้อันตรายพ่อหลวงอินอุทานด้วยใบหน้าที่ซีดเผือดชะตากรรมของเด็กท้ายหมู่บ้านกำลังถูกตัดขาดพ่อหลวงอินพยายามจะพุ่งตัวออกไปแต่ก็กลับถูกฝูงผีตายโหงรุมล้อมเอาไว้พวกมันไม่ได้จ้องจะฆ่าแต่จ้องจะทวงเวลาตามคำสั่งนายปู่ค้ำคำรามลั่นพร้อมกับกวัดแกว่งขวานฟ้าฟาดจนเกิดประกายไฟสายฟ้าเผาไหม้พวกผีตายโหงจนสลายไปตัวแล้วตัวเล่าแต่มันก็มากเกินไปจนทำให้ทั้งสองก้าวเท้าออกไปไม่ได้ตัดไปที่กระท่อมท้ายหมู่บ้านแม่จันหญิงสาวผู้เพิ่งให้กำเนิดทารกน้อยนอนหายใจหอบถี่อยู่บนแคร่ไม้ไผ่ลูกน้อยในอ้อมกอดมีรอยปานรูปใบตะเคียนสีทองจางๆที่หน้าอกทันใดนั้นประตูแผงไม้ไผ่ก็ถูกพังเข้ามาด้วยแรงมหาศาลเอาลูกมึงมาให้กูหมอผีดำเดินเข้ามาพร้อมกับกลิ่นอายแห่งความตายแม่จันหวาดกลัวจนสุดขีดแต่สัญชาตญาณความเป็นแม่ทำให้เธอกัดฟันลุกขึ้นรวบรวมกำลังเฮือกสุดผายซ่อนทารกน้อยไว้ในตะกร้าหวายใต้แคร่ไม้แล้วใช้ผ้าห่มผืนเก่าคลุมปิดไว้อย่างมิดชิดอย่าทำลูกฉันมือสากหนาของหมอผีดำพุ่งเข้าบีบคอเธอจนเท้าลอยเหนือพื้นอีนี่วอนตายถ้ามึงไม่บอกว่าซ่อนมันไว้ไหนมึงก็ไปเป็นผีเฝ้าป่าซะหมอผีดำร่ายมนต์ดำใส่หน้าผากแม่จันดวงตาของเธอเหลือกค้างก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะหลุดลอยไปร่างของแม่จันสุดหวบลงขาดใจด้วยมืออวิชชาทว่าในความมืดใต้แคร่ไม้ทารกน้อยกลับเงียบสนิทไม่ส่งเสียงร้องแม้แต่แอะเดียวราวกับรู้ว่าภัยร้ายกำลังอยู่เหนือหัวหมอผีดำกวาดสายตามองไปรอบห้องอย่างบ้าคลั่งแต่มนบังตาจากตะเคียนคู่ที่แฝงอยู่ในตัวเด็กทำให้มันมองไม่เห็นตะกร้าใบนั้นเสียงฝีเท้าของพ่อหลวงอินและปู่คำที่ใกล้เข้ามา
ทำให้หมอผีดำต้องรีบไล่ถอยไปก่อนฝากไว้ก่อนเถอะพลังของพวกมึงปกป้องมันได้ไม่ตลอดเวลาหรอกหมอผีดำทิ้งเสียงคำรามหายไปในความมืดเมื่อสองเท่ามาถึงสิ่งที่พบมีเพียงร่างที่ไร้วิญญาณของแม่จันและเสียงร้องไห้จ้าของทารกน้อยที่ดังขึ้นหลังจากศัตรูจากไปท่ามกลางหยาดน้ำตาและความสูญเสียแสงทองแห่งรุ่งอรุณแรกของหมู่บ้านลี้ก็ได้ส่องสว่างขึ้นเหนือยอดตะเคียนคู่เป็นการเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ที่จะถูกจารึกไปอีกนานแสนนานหลังจากการจากไปอย่างน่าสลดของแม่จันพรานสิงห์และบัวผู้ซึ่งรอดชีวิตมาได้ด้วยอาคมของสองผู้เฒ่าและพลังของทารกน้อยในครรภ์ทั้งคู่มองทารกกำพร้าที่นอนร้องไห้อยู่ข้างศพแม่ด้วยความเวทนาจับใจพ่อหลวงปู่คำหากท่านไม่รังเกียจข้าสองคนผัวเมียขอรับเด็กคนนี้เป็นลูกพรานสิงห์กล่าวด้วยเสียงหนักแน่นเขาเสียสละแม่เพื่อพวกเราและลูกรอดข้าจะเลี้ยงดูเขาให้เหมือนลูกในไส้จะอยู่ที่นี่เพื่อพิทักษ์ป่าและทดแทนคุณแม่ตะเคียนไปจนตายพ่อหลวงอินและปู่คำสบตากันแล้วพยักหน้าด้วยความตื้นตันใจพลังแห่งเมตตาและพลังแห่งการปราบปรามกำลังจะถูกหล่อหลอมขึ้นในบ้านหลังเดียวกันในพิธีบายสีสู่ขวัญใต้อิทธิพลของต้นตะเคียนคู่สองผู้เฒ่าได้ทำพิธีผูกข้อมือรับขวัญและตั้งชื่อให้ทารกทั้งสองไอแสนแสนกล้าลูกชายของพรานสิงห์และบัวผู้เกิดมาท่ามกลางคมดาบและการไล่ล่ามีเนตรคมกล้าแล้วร่างกายกำยำเกินเด็กวัยเดียวกันปู่คำรับตัวเป็นศิษย์เพื่อถ่ายทอดสายปราบวิชาอาคมสายบูและขวานฟ้าฟาดไอ้สินทรัพย์แห่งไพรลูกชายของแม่จันผู้เกิดมาพร้อมความสูญเสียแต่มีรอยยิ้มที่ทำให้ผู้คนลืมความทุกข์มีปานทองรูปใบตะเคียนที่หน้าอกพ่อหลวงอินรับสืบทอดสายเมตตาวิชาปรุงยาและมนต์สะกดวิญญาณแม้ร่างของแม่จันจะถูกฝังไว้ที่โคนต้นตะเคียนคู่ตามประเพณีแต่ความรักและความห่วงใยลูกกลับรุนแรงจนวิญญาณของเธอไม่ได้ไปผุดไปเกิดในทันทีด้วยอำนาจแห่งความตายท้องกลมแม้จะคลอดแล้วแต่จิตสุดท้ายผูกพันกับลูกผสมกับพลังศักดิ์สิทธิ์ของไม้ตะเคียนทำให้แม่จันกลายเป็นผีอารักษ์ที่ดุร้ายที่สุดของหมู่บ้านลี้ชาวบ้านมักจะเห็นหญิงสาวในชุดสบายสีเขียวเข้มมนยืนอุ้มตะกร้าเปล่าอยู่บนยอดไม้ในคืนเดือนมืดใครก็ตามที่คิดจะบุกรุกเข้ามารังแกไอ้แสนไอ้สินหรือพวกหมอผีที่แอบลักลอบเข้ามาจะต้องถูกแม่จันหลอกหลอนจนเสียสติหรือถูกลากลงไปในบึงน้ำท้ายหมู่บ้านจนไม่มีใครได้เห็นเดือนเห็นตะวันอีกต่อไปใครรังแกน้องใครปองร้ายลูกกูจะเอามันไปอยู่ด้วยเสียงกระซิบเย็นเยือกของแม่จันกลายเป็นตำนานที่ทำให้แม้แต่เสือร้ายยังไม่กล้าย่างกรายเข้าใกล้เขตบ้านของพรานสิงห์เวลาล่วงเลยไปทั้งแสนและสินเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มรูปงามที่มีนิสัยต่างกันสุดขั้วแสนมักจะออกไปล่าสัตว์และปราบสัมภเวสีตามชายป่ากับปู่คำขวานในมือของเขาสามารถสยบผีป่าได้ทุกชนิดสินมักจะนั่งสมาธิและดูแลผู้ป่วยในหมู่บ้านร่วมกับพ่อหลวงอินเขามีพลังในการมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าผ่านการสัมผัสใบตะเคียนทว่าความสงบสุขกำลังจะสิ้นสุดลงเมื่อหมอผีดำที่ซุ่มฝึกวิชามารจนแกร่งกล้าได้กลับมาพร้อมกับกองทัพหุ่นพยนต์และอาคมที่ร้ายกาจกว่าเดิมเพื่อทวงคืนของดีที่มันเคยพลาดไปเมื่อ15 ปีก่อนความหนุ่มแน่นมักมาพร้อมกับความคึกขนองแสนและสินในวัย15 ปีเริ่มรู้สึกว่าอาคมที่ฝึกฝนมานั้นแกร่งกล้าพอที่จะเผชิญโลกกว้างโดยหลงลืมไปว่าป่าลึกนอกเขตคุ้มครองของตะเคียนคู่นั้นเต็มไปด้วยเขี้ยวเน็บที่มองไม่เห็นในบ่ายวันที่ท้องฟ้าขมุกขมัวแสนชักสินแอบหนีออกจากหมู่บ้านลัดเลาะผ่านแนวหินที่พ่อหลวงอินสั่งห้ามเด็ดขาดอาคมขวานของข้าตัดไม้ได้ทั้งป่าเจ้าจะกลัวอะไรไอ้สิน
ปู่คำกับพ่อหลวงก็แค่คนแก่ขี้กลัวแสนกล่าวอย่างลำพองพลางควงขวานคู่กายศิลป์แม้จะลังเลแต่ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนและพี่น้องร่วมสาบานจึงยอมเดินตามเข้าสู่ดงมรณะที่ซึ่งแสงอาทิตย์ส่องลงมาไม่ถึงพื้นดินกลางป่าลึกทั้งสองได้พบกับหญิงสาวชาวป่าคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่โคนต้นไม้ใหญ่ทันทีที่แสนจะเข้าไปช่วยศิลป์ก็กระชากแขนไว้แน่นเพราะปานทองที่อกเริ่มร้อนเผาพี่แสนถอยออกมาผู้หญิงคนนี้ไม่มีเงาสิ้นคำศิลป์หญิงสาวคนนั้นเสยะยิ้มกว้างจนถึงใบหูร่างกายบิดเบี้ยวขยายใหญ่ขึ้นขนสีลายพาดกลอนงอกออกมาจากผิวหนังกลายเป็นเสือสมิงขนาดมหึมาในตาสีเหลืองอำพันจ้องเขม็งมันคือหนึ่งในลูกศิษย์ของหมอผีดำที่ถูกส่งมาสังเกตการแสนเงื้อขวานฟ้าฟาดเข้าใส่แต่เสือสมิงตัวนี้มีอาคมสายมืดคอยคุ้มกันมันพ่นมนต์ดำใส่จนแสนกระเด็นไปกระแทกต้นไม้จนกระอักเลือดศิลป์พยายามสวดมนต์เมตตาแต่กลับถูกกรงเล็บตะบจนเสื้อขาดวิ่นทั้งสองสู้สุดใจแต่ก็ไม่อาจต้านทานอสูรกายที่ฝึกวิชามานับ10 ปีในจังหวะที่เสือสมิงกระโจนเข้าหาเพื่อจะปลิดชีวิตทั้งสองลมพายุหมุนพัดกันโชกจนใบไม้แห้งปลิวว่อนกลิ่นเหม็นเน่าผสมกลิ่นไม้ตะเคียนโชยมาอย่างรุนแรงใครรังแกลูกกูเสียงหวีดร้องกังวานไปทั่วป่าร่างของแม่จันในสภาพผมยาวสยายในตาแดงก่ำพุ่งทะลุมาจากเงามืดมือที่ซีดเผือดดุดซากศพจิกลงบนคอเสือสมิงแล้วเหวี่ยงร่างมันกระแทกหินจนกระดูกแตกละเอียดเสือสมิงที่น่าเกรงขามกลายเป็นเพียงแมวตัวเล็กๆเมื่ออยู่หน้าความโกรธเกรี้ยวของผีแม่ตายท้องกลมหลังจากจัดการศัตรูเสร็จแม่จันหันมาทางแสนและศิลป์ใบหน้าที่เคยน่ากลัวกลับแฝงด้วยความโศกเศร้าและดุดันเธอฟาดมือลงบนใบหน้าของทั้งสองเบาๆแต่กลับทำให้ทั้งสองสลบไปทันทีด้วยฤทธิ์ของวิญญาณทั้งสองรู้สึกตัวอีกทีกลางลานหมู่บ้านท่ามกลางสายตาผิดหวังของคนทั้งหมู่บ้านและที่ยืนถือไม้เรียวหวายแช่น้ำมนต์รออยู่คือปู่คำส่วนพ่อหลวงอินนั่งสงบนิ่งอยู่ข้างต้นตะเคียนคู่พวกมึงคิดว่าวิชาที่มีมันทำให้มึงเป็นเทวดาแล้วหรือถ้าแม่จันไม่ไปลากคอพวกมึงกลับมาป่านนี้ไส้พวกมึงคงกลายเป็นอาหารเสือไปแล้วปู่คำคำรามเสียงไม้เรียวฟาดลงบนแผ่นหลังของแสนและศิลป์ดังสนั่นลานวัดทั้งสองก้มหน้ารับกรรมด้วยความสำนึกผิดเลือดที่ซึมออกมาจากรอยฟาดไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดแต่เป็นบทเรียนราคาแพงที่สอนให้รู้ว่าวิชาอาคมมีไว้เพื่อปกป้องไม่ใช่เพื่ออวดตนขณะที่ปู่คำกำลังลงโทษพ่อหลวงอินกลับจ้องมองไปยังชายป่าเขาเห็นเงาดำของหมอผีดำยืนยิ้มโยะอยู่ไกลๆการปะทะครั้งนี้เป็นเพียงการหยั่งเชิงและหมอผีดำตอนนี้รู้แล้วว่าทายาททั้งสองมีจุดอ่อนที่ความเลือดร้อนหลังจากการลงโทษด้วยไม้เรียวอันศักดิ์สิทธิ์ของปู่คำหมู่บ้านลี้ดูเหมือนจะเงียบสงบลงแต่ในความจริงมันคือความสงบก่อนพายุใหญ่ที่กำลังจะมาหมอผีดำไม่ได้นิ่งเฉยแต่มันเลือกที่จะตัดรากถอนโคนด้วยการตัดเส้นเลือดใหญ่ของหมู่บ้านนั่นคือเส้นทางลำเลียงเสบียงและสินค้าหมอผีดำส่งลูกศิษย์เอก3 คนที่มีอาคมสายมืดแตกต่างกันออกไปดักซุ่มที่ช่องเขาขาดซึ่งเป็นทางเข้าออกเดียวของหมู่บ้านลี้ไอ้ยักษ์ร่างกายสูงใหญ่ดุจยักษ์ปักหลันผิวหนังลงยันมหาอุดจนฟันแทงไม่เข้ามีพละกำลังมหาศาลขนาดถอนต้นไม้ได้ทั้งต้นไอ้เขียวถนัดวิชาอาคมสายเขียวคือพิษและสมุนไพรสายดำสามารถพ่นหมอกพิษทำให้คนตาบอดหรือสลบสลายได้ในพริบตาไอ้แดงมีดวงตาแรงฉานถนัดมนต์ไฟและคาถาเรียกพรายกระซิบชอบทรมานเหยื่อด้วยความร้อนระอุจากวิชามารของตนเองพวกมันปลอมตัวเป็นกลุ่มโจรป่าคอยดักปล้นชาวบ้านที่นำสมุนไพรและของป่าไปขายที่ตลาดนอกดงตะเคียน
ใครขัดขืนจะถูกทำร้ายจนปางตายบางคนกลับมาในสภาพเสียสติเพราะถูกไอ้แดงใช้มนต์เรียกผีเข้าสิงร่างความเดือดร้อนที่ลามถึงใจกลางหมู่บ้านพรานสิงห์พ่อบุญธรรมของแสนและสินกลับมาที่หมู่บ้านในสภาพเลือดโชกเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งหลังจากพยายามนำขบวนเกวียนข้าวสารออกไปข้างนอกพ่อหลวงปู่คำพวกมันไม่ใช่โจรธรรมดาพรานสิงห์พูดปนหอบข้าเอาหอกแทงไอ้ยักษ์แต่มันกลับหัวเราะชอบใจแถมไอ้เขียวยังพ่นควันสีเขียวใส่จนพวกไอ้แก้วสลบไปหมดพวกมันจงใจบีบให้หมู่บ้านเราอดตายแสนที่ยืนฟังอยู่กำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูดส่วนศิลหลับตานิ่งเพื่อสัมผัสถึงไออาถรรพ์ที่ติดมากับบาดแผลของพรานสิงห์เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นเน่าเหม็นของหมอผีดำที่คุ้นเคยแสนจะขวาขวานพุ่งออกไปแก้แขนทันทีแต่คราวนี้ปู่คำใช้ไม้เท้าขวางไว้มึงจะไปให้มันฆ่าหรือไงไอ้แสนครั้งที่แล้วแม่จันช่วยไว้ครั้งนี้ถ้ามึงวู่วามมึงจะได้เหลือแต่ชื่อปู่คำกล่าวสิงเรียบแต่ทรงพลังพ่อหลวงอินจึงมอบภารกิจสำคัญแสนศิลคราวนี้พวกเจ้าต้องออกไปจัดการแต่นี่ไม่ใช่การต่อสู้ด้วยกำลังเพียงอย่างเดียวแสนเจ้าต้องใช้สติควบคุมความโกรธส่วนศิลเจ้าต้องใช้มนต์เมตตาแก้ทางพิษของพวกมันคืนนั้นแสนและศิลไม่ได้ออกไปในฐานะนักรบแต่แฝงตัวไปกับเกวียนสินค้าเปล่าๆโดยมีปานทองของศิลเป็นเกราะคุ้มกันบางๆเพื่อไม่ให้พวกมันจับสัมผัสได้ทันทีที่เกวียนไปถึงช่องเขาขาดไอ้แดงก็สะแยะยิ้มโผล่ออกมาขวางทาง วันนี้มีลูกแกะตัวอ้วนๆมาให้ข้าถึงที่เลยวะทว่าคราวนี้แสนไม่ได้พุ่งเข้าใส่แต่เขานั่งนิ่งอยู่บนเกวียนบริกรรมคาถาณกำบังใจที่ปู่คำเพิ่งสอนให้มาส่วนศิลแอบร่ายมนต์วารีทิดลงในตุ่มน้ำบนเกวียนเพื่อเตรียมรับมือกับหมอกพิษของไอ้เขียวกลิ่นควันไฟป่าคละคลุ้งไปกับกลิ่นอาคมที่เน่าเหม็นณช่องเขาขาดแผนการที่แสนและศิลคิดว่ารัดกุมกลับกลายเป็นเพียงกระดานหมากที่หมอผีดำวางไว้เพื่อล่อให้หนูตัวน้อยมาติดกับขณะที่แสนกำลังต้านทานพลังของไอ้ยักษ์และศิลกำลังร่ายมนต์แก้ทางพิษของไอ้เขียวทันใดนั้นพื้นดินกลับกลายเป็นสีดำสนิทหมอผีดำปรากฏตัวขึ้นเหนือชะง่อนผาพร้อมกับถือกฤษสะกดวิญญาณที่ตีจากเหล็กขนันผีตายโหงพวกมึงคิดว่ากูจะส่งแค่ลูกศิษย์กระจอกมาหรือไงกูรอคอยเวลานี้มา15 ปีเวลาที่กูจะเด็ดหัวทายาทตะเคียนคู่พร้อมกันมาถึงแล้วหมอผีดำร่ายมนต์มหาการคายใยแมงมุมผีตรึงร่างของแสนและศิลไว้กับพื้นพลังจากปานทองของศิลถูกอาคมสีดำกดทับจนหม่นแสงลงไปขวานของแสนสั่นสะท้านและหลุดมืออย่างง่ายดายแรงกดดันมหาศาลทำให้ทั้งสองกระอักเลือดออกมาพร้อมกันในวินาทีที่หมอผีดำพุ่งกริดลงมาหมายจะปลิดชีพทั้งสองแสงสีเขียวหม่นพุ่งแหวกอากาศมาอย่างรวดเร็วแม่จันปรากฏกายในสภาพที่น่าสยดสยองกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาร่างกายของเธอขยายใหญ่ขึ้นเพื่อรับคมกริดแทนลูกศรทั้งสองชึกกริดสะกดวิญญาณปักเข้าที่กลางอกของแม่จันแต่วิญญาณแม่จันตายท้องกลมไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียวเธอใช้มือที่อาบไปด้วยเลือดทิพย์จับด้ามกริดอาถรรพ์ไว้แน่นแล้วหันมามองแสนและศิลด้วยดวงตาที่เริ่มเลือนรางหนีไปลูกแม่พากันกลับหมู่บ้านอย่ากลับมาที่นี่อีกไปแม่จันรวบรวมพลังวิญญาณทั้งหมดที่มีระเบิดพลังอานุภาพตะเคียนออกมาเป็นคลื่นกระแทกมหาศาลจนพวกไอ้ยักษ์และหมอผีดำกระเด็นตกเหวไปคนละทิศละทางทว่าแรงระเบิดนั้นกลับแลกมาด้วยการที่ดวงจิตของเธอแตกสลายกลายเป็นเศษเสี้ยวแสงสีเขียวที่ค่อยๆปลิวหายไปในอากาศแสนและศิลพยายามตะเกียบตะกายเข้าไปไขว่คว้าแสงเหล่านั้นแต่ก็เหลือเพียงความว่างเปล่าสวงอกของศิลเจ็บปวดราวกับหัวใจจะแตกสลายรอยปานทองคำซีดจางลงอย่างเห็นได้ชัด
ทั้งคู่พยุงร่างที่สะบักสะบอมและกลุ่มคาราวานที่เหลือรอดตายหนีตายกลับสู่หมู่บ้านหลีท่ามกลางฝายฝนที่ตกลงมาเหมือนจะร่วมอาลัยเมื่อถึงกลางหมู่บ้านแสนและสินสุดตัวลงต่อหน้าพ่อหลวงอินและปู่คำเลือดผสมน้ำฝนไหลนองพื้นเสียงสะอื้นของแสนดังฝ่าความเงียบปู่พ่อหลวงแม่จันไม่อยู่แล้วครับแม่ช่วยเราไว้จนวิญญาณแตกสลายไปแล้วคำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจคนทั้งหมู่บ้านพ่อหลวงอินหลับตาลงอย่างเศร้าส้อยในขณะที่ปู่คำกำไม้เท้าแน่นจนมือสั่นเพราะการที่วิญญาณแม่จันแตกสลายหมายความว่ากำแพงอาถรรพ์ชั้นที่แข็งแกร่งที่สุดของหมู่บ้านหลีได้พังทลายลงแล้วคืนนั้นใบของต้นตะเคียนคู่ร่วงโรยลงมาราวกับหิมะกิ่งก้านที่เคยชูสวัยกลับดูเศร้าหมองและเหนือป่าลึกเสียงหัวเราะอย่างผู้คว้าชัยชนะของหมอผีดำดังแว่วมาตามลมมันรู้แล้วว่าบัดนี้ไม่มีใครขวางทางของมันได้อีกต่อไปท่ามกลางความเงียบงันที่ปกคลุมหมู่บ้านนี้ใบตะเคียนที่เคยร่วงหล่นกลับเริ่มเรืองแสงสีเขียวมรกตและสีทองสว่างไสวขึ้นมาอีกครั้งพ่อหลวงอินและปู่คำที่กำลังนั่งสมาธิอยู่โคนต้นไม้ใหญ่ต้องลืมตาขึ้นเมื่อพบว่ามวลอากาศรอบกายสั่นสะเทือนด้วยอำนาจศักดิ์สิทธิ์สตรีเลอโฉมสองท่านในชุดไทยโบราณปรากฏกายขึ้นจากลำต้นตะเคียนคู่ใบหน้าของท่านทั้งสองเต็มไปด้วยความวิตกแต่แฝงด้วยความเมตตาเวลาของพวกเจ้าเหลือน้อยเต็มทีแล้วเสียงของแม่ตะเคียนก้องกังวานในโสตประสาทของสองเท่าหมอผีดำบรรลุวิชามารขั้นสูงขวานฟ้าฟาดและมนต์เมตตาที่พวกเจ้ามีอยู่ไม่เพียงพอจะต้านทานมันได้อีกต่อไปแม่ตะเคียนชี้มือไปทางทิศเหนือที่มียอดเขาแหลมคมตั้งตระหง่านอยู่ใกล้ชายแดนพม่าจงส่งแสนและสินเดินทางเข้าสู่ป่าลึกมุ่งหน้าไปยังถ้ำอาถรรพ์ที่นั่นมีพ่อปู่ชีปะขาวบำเพ็ญตบะอยู่มีเพียงวิชาจากท่านเท่านั้นที่จะหล่อหลอมให้สองสิงห์กลายเป็นหนึ่งและสยบอวิชชาของหมอผีดำได้ทว่าปู่คำกลับก้มหน้าลงอย่างเศร้าส้อยแต่ตอนนี้หมู่บ้านไร้กำแพงคุ้มครองแม่จันแตกสลายไปแล้วหมู่บ้านลี้จะอยู่รอดจนกว่าเด็กสองคนนั้นจะกลับมาได้อย่างไรแม่ตะเคียนหันไปมองพ่อหลวงอินด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความหมายเศษเสี้ยววิญญาณของจันยังถูกกักเก็บไว้ในรากของข้าแต่มันแหลกละเอียดเกินกว่าจะก่อร่างใหม่ได้เว้นเสียแต่ว่าจะมีผู้ที่มีบุญวาสนาสัมพันธ์กับสายเมตตาสละอายุไขและพลังชีวิตเพื่อเป็นกาวเชื่อมดวงจิตนั้นขึ้นมาใหม่พ่อหลวงอินนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มออกมาอย่างสงบข้าขอรับอาสาพ่อหลวงอินกล่าวเสียงหนักแน่นชีวิตข้าแก่ชรามากแล้วหากการสละปีที่เหลือของข้าจะทำให้แม่จันกลับมาพิทักษ์ลูกๆและหมู่บ้านได้ข้าก็ยินดีปู่คำมองเพื่อนรักด้วยดวงตาที่รื้นไปด้วยน้ำตาแต่รู้ดีว่านี่คือทางเดียวพ่อหลวงอินนั่งขัดสมาธิระหว่างต้นตะเคียนคู่ร่ายมนต์บทสุดท้ายที่รุนแรงที่สุดในชีวิตแสงสีทองจากปานที่หน้าอกของพ่อหลวงอินซึ่งส่งต่อพลังให้ศิลมาตลอดค่อยๆพุ่งเข้าไปในรากไม้ตะเคียนร่างกายของพ่อหลวงอินเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วผมที่เคยงอกบางส่วนกลับกลายเป็นขาวโพลนทั้งศีรษะผิวหนังเหี่ยวย่นและแห้งกร้านร่างกายสูบฝอมลงจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกพลังชีวิตของเขาถูกสูบออกไปเพื่อถักทอเศษเสี้ยววิญญาณของแม่จันวูบเงาสีเขียวหม่นค่อยๆก่อตัวขึ้นเบื้องหน้าแม่ตะเคียนคู่แม่จันปรากฏกายขึ้นอีกครั้งแม้ดวงตาจะยังดูเลื่อนลอยและร่างกายยังไม่สมบูรณ์นัก
แต่เธอก็กลับมาเป็นผู้พิทักษ์แห่งหมู่บ้านลี้ได้อีกครั้งด้วยเดิมพันชีวิตของพ่อหลวงอินเช้ามืดวันต่อมาแสนและศิลป์ถูกเรียกมาที่โคนต้นตะเคียนทั้งสองช็อกเมื่อเห็นสภาพของพ่อหลวงอินที่ดูราวกับคนใกล้สิ้นลมอย่าร้องไห้ไปเลยลูกพ่อไม่ได้ไปไหนพ่อแค่ฝากพลังไว้กับแม่จันของเจ้าพ่อหลวงอินพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบารีบเดินทางไปหาพ่อปู่ชีปะขาวป่าลึกนั่นเต็มไปด้วยอันตรายที่อาคมของพวกเจ้ายังไม่เคยเจออย่าหันหลังกลับมาจนกว่าจะสำเร็จวิชาแสนและศิลป์ก้มกราบแทบเท้าสองผู้เฒ่าด้วยหัวใจที่หนักอึ้งก่อนจะคว้าห่อสัมภาระและขวานฟ้าฟาดมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึกที่ทอดยาวไปยังชายแดนพม่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การฝึกวิชาแต่เป็นการพิสูจน์วาสนาของสองสิงห์แห่งหมู่บ้านลี้อย่างแท้จริงเสียงฝีเท้ากำปนาตสนั่นป่าดิบชื้นนกป่านับร้อยบินว่อนออกจากรังด้วยความตื่นตระหนกเมื่อแสนและศิลป์ก้าวเข้าสู่เขตแดนของเจ้าป่าตัวจริงก่อนถึงถ้ำอาถรรพ์มันคือไอ้งาหักพญาช้างพลายอาถรรพ์ที่มีร่างกายใหญ่โตดุจภูเขาเหล่ากาผิวหนังสีนิลสนิทหนาเตอะจนมองไม่เห็นรอยแผลและมีงาขวาที่หักบิ่นจากการต่อสู้กับเสือสมิงนับร้อยตัวไอ้งาหักแผดเสียงร้องก้องโกนจนาดพุ่งเข้าใส่ทั้งคู่ด้วยพละกำลังมหาศาลต้นไม้ใหญ่หักโค่นเป็นทางไอ้ศิลป์ถอยไปตั้งหลักหลังโคดหินคอยหนุนกูแสนตะโกนก้องพร้อมกระโดดลอยตัวขึ้นกลางอากาศมือหนากำด้ามขวานฟ้าฟาดแน่นจนเห็นเส้นเลือดร่ายพระคาถาพญาพาลีลูบหลังเพื่อเบี่ยงเบนแรงปะทะแสนกวัดแกว่งขวานสร้างคลื่นลมอาคมเข้าปะทะกับงาที่เหลืออยู่ของพลายยักษ์เสียงโลหะปะทะงาดังสนั่นปานฟ้าผ่าเขาต้องใช้ทั้งความเร็วและพละกำลังจากสายปราบเพื่อไม่ให้ถูกเหยียบเป็นจุนศิลป์นั่งบริกรรมพระคาถาเมตตาหลวงและกำแพงแก้วเจ็ดชั้นแสงสีทองจางๆแผ่ออกมาจากปานที่อกครอบคลุมร่างของแสนไว้เพื่อกันแรงกระแทกจากอาถรรพ์ป่าที่แฝงมากับลมหายใจของไอ้งาหักการต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดแสนเริ่มหอบเหนื่อยเพราะผิวหนังของไอ้งาหักนั้นลงอาคมธรรมชาติไว้ศิลป์เห็นท่าไม่ดีจึงเปลี่ยนมาใช้มนต์สะกดพยัคฆ์สยบชัยสารเพ่งจิตไปที่ดวงตาแดงฉานของช้างยักษ์หยุดเถิดพญาคชสารเรามาเพื่อสืบทอดวิชาเพื่อแผ่นดินไม่ได้มาเพื่อเข็นฆ่าเสียงของศิลป์กังวานอยู่ในจิตของไอ้งาหักพลังแห่งเมตตาทำให้ช้างยักษ์ชะงักไปครู่หนึ่งเปิดโอกาสให้แสนพุ่งเข้าไปใช้สันขวานเคาะเข้าที่จุดรวมเส้นประสาทหลังใบหูจนไอ้งาหักสุดลงเข่าลงกับพื้นดินสั่นสะเทือนเมื่อไอ้งาหักสงบลงมันสะบัดหัวช้าๆราวกับหลุดจากภวังค์อาถรรพ์ที่ครอบงำทันใดนั้นขนถางเส้นหนึ่งที่มีลักษณะแปลกประหลาดมันขดม้วนเป็นวงซ้อนกันดูคล้ายอักขระเลขยันต์และมีสีขาวบริสุทธิ์ดุจงาช้างเผือกได้หลุดร่วงลงมาเบื้องหน้าของทั้งสองนี่มันหางช้างคดศิลป์อุทานด้วยความตื่นเต้นของศักดิ์สิทธิ์ที่หาไม่ได้ง่ายๆในรอบ100 ปีมันคือศูนย์รวมบารมีของช้างทั้งตัวสรรพคุณของหางช้างคดมหาอำนาจผู้ใดครอบครองจะเป็นที่ยำเกรงของมนุษย์และอมนุษย์ป้องกันคุณไสยปัดเป่ามนต์ดำและสิ่งชั่วร้ายได้ทุกประเภทแคล้วคลาดป้องปัดอุปสรรคที่จะเข้ามาในชีวิตแสนเดินไปหยิบธูป3 ดอกในย่ามขึ้นมาจุดเพื่อบอกกล่าวขอขมาและขอบคุณพญาช้างที่มอบของวิเศษให้ก่อนจะเดินกลับมาหาโอบไหล่ศิลป์ไอ้ศิลป์ของชิ้นนี้เหมาะกับมึงมากกว่ากูมึงเป็นสายเมตตาเก็บขนหางช้างคดนี้ไว้
วันข้างหน้าเมื่อเราพบพ่อปู่ชีปะขาวท่านอาจจะสอนวิธีสร้างแหวนพิโรธหรือเครื่องรางให้มึงใช้คุ้มครองชาวบ้านหมู่บ้านลี้ศิลรับของวิเศษนั้นมาด้วยมือที่สั่นสะเทือนพลังงานอุ่นๆซ่านไปทั่วร่างทั้งสองหันไปมองยอดเขาชายแดนที่อยู่เบื้องหน้าบัดนี้บททดสอบแรกผ่านพ้นไปแล้วแต่ความลี้ลับของถ้ำอาถรรพ์ยังรอพวกเขาอยู่เบื้องหน้าของแสนและศิลป์คือปากถ้ำขนาดมหึมาที่ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์พันปีลมหนาวเยือกเย็นพัดออกมาจากก้นถ้ำโชยกลิ่นกำยานหอมฟุ้งสลับกับกลิ่นดินชื้นแสงสว่างรำไรที่ปลายถ้ำไม่ได้มาจากดวงอาทิตย์แต่มาจากหินงอกหินย้อยที่เรืองแสงสีนวลตาราวกับว่าที่นี่ไม่ใช่เขตแดนของมนุษย์โลกทั่วไปเมื่อทั้งสองเดินลึกเข้าไปจนถึงใจกลางถ้ำพวกเขาพบกับร่างของชายชราในชุดนุ่งขาวห่มขาวผมและหนวดเคราขาวโพลนยาวจรดพื้นท่านนั่งสมาธิตัวลอยอยู่เหนืออาสนะหินเพียง1 คืบรอบกายมีออร่าสีขาวบริสุทธิ์แผ่ออกมาจนความมืดมิดไม่อาจย่างกรายเข้าใกล้มาถึงจนได้นะทายาทแห่งตะเคียนคู่เสียงของพ่อปู่ชีปะขาวไม่ได้ออกจากปากแต่ดังขึ้นในหัวของทั้งสองอย่างก้องกังวานแต่การจะรับวิชาจากข้าลำพังแค่ปราบช้างอาถรรพ์ได้นั้นยังไม่พอเพราะศัตรูที่แท้จริงไม่ได้อยู่ข้างนอกแต่อยู่ข้างในใจของพวกเจ้าเองพ่อปู่ชีปะขาวสะบัดมือเพียงครั้งเดียวควันสีขาวหนาทึบก็เข้าปกคลุมแสนและศิลป์ทันใดนั้นทั้งสองก็ถูกแยกออกจากกันไปสู่โลกแห่งนิมิตที่ต่างกันสิ้นเชิงนิมิตของแสนสายปราบแสนเห็นหมู่บ้านลี้กำลังถูกไฟนรกแผดเผาทุกคนพอหลวงอินและปู่คำถูกหมอผีดำฆ่าตาต่อหน้าต่อตาความโกรธแค้นพุ่งขึ้นถึงขีดสุดเขาชักขวานออกมาหมายจะสับร่างหมอผีดำให้เป็นจุนแต่ยิงเขาฟันลงไปเท่าไหร่หมอผีดำกลับทวีคูณขึ้นนับร้อยและความเจ็บปวดก็ย้อนกลับมาที่ร่างของเขาเองหากเจ้าสู้ด้วยโทสะเจ้าก็คือปีศาจอีกตนหนึ่งเท่านั้นเสียงของพ่อปู่เตือนสติแสนต้องวางขวานลงและเผชิญหน้ากับความโกรธด้วยจิตที่นิ่งสงบจนมายาภาพนั้นสลายไปศิลป์พบว่าตัวเองอยู่ในทุ่งกว้างที่เต็มไปด้วยดวงวิญญาณโหยหวนรวมถึงแม่จันที่กำลังจะแตกสลายอีกครั้งทุกคนยื่นมือมาหาเขาเพื่อขอให้ช่วยศิลป์พยายามร่ายมนต์จนพลังชีวิตแทบหมดสิ้นแต่ก็ช่วยได้ไม่ครบทุกคนเขาเริ่มสิ้นหวังและโทษตัวเองเมตตาที่ไม่มีอุเบกขาคือยาพิษแก่ตนเองศิลป์ฉุกคิดได้ว่าเขาต้องช่วยด้วยสติไม่ใช่ด้วยความโลภที่จะเป็นผู้ช่วยโลกทั้งหมดเมื่อเขานิ่งและแผ่เมตตาอย่างเป็นธรรมนิมิตนั้นก็กลายเป็นสวนดอกไม้ที่เงียบสงบในจังหวะที่นิมิตกำลังจะบีบคั้นจิตใจถึงที่สุดขนหางช้างคดในย่ามของศิลป์ก็เปล่งแสงสีขาวนวลออกมาแสงนั้นเชื่อมต่อไปยังแสนที่อยู่ในอีกนิมิตหนึ่งพลังแห่งมหาอำนาจและแคล้วคลาดช่วยปัดเป่าเศษเสี้ยวอวิชชาที่หมอผีดำแอบฝังไว้ในจิตใจของทั้งคู่ตั้งแต่ออกจากหมู่บ้านให้หลุดลอยไปควันหมอกสลายไปแสนและศิลป์คุกเข่าอยู่เบื้องหน้าพ่อปู่ชีปะขาวด้วยสภาพเหงื่อท่วมกายแต่ดวงตามั่นคงกว่าเดิมดีมากแสนเจ้าได้สติมาคุมความแกร่งกล้าและศิลป์เจ้าได้ปัญญามาคุมความเมตตาพอปู่ชีปะขาวหยิบม้วนคัมภีร์ใบลานทองคำออกมา2 ม้วนนับจากนี้7 วัน 7 คืนข้าจะหล่อหลอมพวกเจ้าขึ้นมาใหม่เพื่อรอรับศึกสุดท้ายที่หมู่บ้านลี้กฎเหล็กแห่งถ้ำอาถรรพ์ตลอด7 วันนี้ทั้งสองต้องปฏิบัติตามกฎของพ่อปู่ห้ามพูดเพื่อสะสมพลังงานไว้ที่จิตห้ามกินเนื้อสัตว์เพื่อชำระล้างธาตุในกายให้บริสุทธิ์ห้ามหลับเพื่อฝึกสติปัฏฐาน4ในระดับสูงสุดค่ำคืนที่3แห่งการบำเพ็ญตบะถือเป็นช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดร่างกายของแสนและศิลป์เริ่มสั่นสะท้านด้วยความล้าจากการอดนอนและอดอาหาร
ท่ามกลางความเงียบงันก้นถ้ำท่านใดนั้นบรรยากาศรอบกายก็พลันเปลี่ยนไปกลิ่นสาบสางของซากศพโชยเข้ามากระแทกจมูกพร้อมกับเสียงกระซิบโหยหวนของวิญญาณนับพันที่ดังระงมอยู่หน้าปากถ้ำหมอผีดำรู้ดีว่าหากปล่อยให้สองสิงห์ฝึกวิชาจนครบ7 วันมันจะไม่มีทางเอาชนะได้อีกมันจึงรวบรวมเศษเสี้ยววิญญาณผีตายโหงผีพรายและสัมภเวสีที่ดุร้ายที่สุดส่งมาเป็นกองทัพเพื่อทำลายสมาธิและแทรกซึมเข้าสู่จิตใจของทั้งคู่ออกไปตายซะพวกมึงไม่มีวันชนะเงาดำนับร้อยพยายามพุ่งฝ่าม่านพลังของพ่อปู่ชีปะขาวเข้ามาแสนกำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อเพื่อสะกดความโกรธส่วนศิลป์เหงื่อไหลซึมทั่วแผ่นหลังพยายามรักษาจิตให้เป็นหนึ่งเดียวทั้งคู่กำลังจะทนไม่ไหวเมื่อฝูงผีเริ่มจำแรงกายเป็นพ่อหลวงอินและแม่จันในสภาพอเนจนาถในจังหวะที่ม่านพลังกำลังจะปริร้าวเสียงตวัดแส้ดังเปรี้ยงสั่นสะเทือนไปถึงดวงวิญญาณชายหนุ่มลึกลับในชุดนุ่งห่มสีเทามนผมยาวประบ่ารัดด้วยผ้าลงอักขระสีแดงพุ่งทะยานออกมาจากเงามืดด้านหลังองค์พ่อปู่ชีปะขาวเขาคือวายุศิษย์เอกสายลับของพ่อปู่ที่คอยพิทักษ์ถ้ำแห่งนี้มานับ10 ปีผู้ซึ่งแสนและศิลป์ไม่เคยรับรู้ถึงตัวตนมาก่อนพวกเดรัจฉานวิชาบังอาจมารบกวนพุทธตบะวายุประกาศก้องเขาสะบัดมือเพียงครั้งเดียวปรากฏเป็นรูปกงจักรอาคมหมุนวนอยู่รอบกายก่อนจะร่ายพระคาถาธรณีกันแสงเคาะไม้เท้าลงบนพื้นถ้ำจนเกิดเป็นรอยแยกที่มีแสงสีส้มแดงพุ่งครึ่งมาการต่อสู้เป็นไปอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดวายุไม่ได้ใช้เพียงอาคมป้องปัดแต่เขาใช้อาคมพระยมเรียกผลแส้อาคมทุกครั้งที่ตวัดไปโดนวิญญาณร้ายร่างเหล่านั้นจะมอดไหม้กลายเป็นเท่าฐานทันทีประตูนรกรอยแยกบนพื้นดินขยายกว้างขึ้นดึงดูดเอาเหล่าสมุนผีของหมอผีดำที่เหลือซอดให้ร่วงหล่นลงไปสู่ขุมนรกอเวจีเพื่อรับโทษทันตามกฎแห่งกรรมเสียงกรีดร้องสุดท้ายดังสนั่นก่อนที่รอยแยกจะปิดตัวลงวายุหันกลับมามองแสนและศิลป์ด้วยสายตาเรียบนิ่งเพียงครู่หนึ่งก่อนจะหายวับไปในเงามืดราวกับธาตุอากาศแม้จะอยู่ในสมาธิแต่แสนและศิลป์ก็ได้รับรู้ถึงเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งสองตระหนักได้ทันทีว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าและวิชาที่พวกเขากำลังฝึกฝนอยู่นี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของพลังที่แท้จริงพ่อปู่ชีปะขาวลืมตาขึ้นเล็กน้อยพลางยิ้มที่หมุมปากเห็นแล้วใช่ไหมพลังที่ไร้รูปธรรมแต่สยบทุกสิ่งได้บำเพ็ญต่อไปเถิดเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่ราตรีแล้วขณะที่การฝึกดำเนินต่อในใจของศิลป์กลับสั่นไหวอย่างประหลาดเขาเห็นภาพเลือนรางของตะเคียนคู่ที่หมู่บ้านลี้กำลังถูกไฟลามเลียจากโคนต้นหมอผีดำไม่ได้ส่งแค่ผีมาที่ถ้ำแต่มันกำลังเริ่มลงมือเผาหัวใจของหมู่บ้านลี้ในเวลาเดียวกันคืนสุดท้ายบนยอดดอยชายแดนพม่าท้องฟ้าเปิดกว้างจนเห็นหมู่ดาวนับล้านแต่บรรยากาศกลับกดดันจนแทบหายใจไม่ออกวายุศิษย์พี่ลึกลับปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งกลางลานถ้ำแสงจันทร์สาดส่องกระทบใบหน้าที่เรียบนิ่งของเขาขณะที่แสนและศิลป์นั่งสมาธิประจันหน้ากันโดยมีขนหางช้างคดวางอยู่ตรงกลางวายุเดินวนรอบทั้งสองคนพลางร่ายพระคาถาที่ฟังดูคล้ายเสียงกระซิบของสายลมเข้มข้นเขาสั่งให้ทั้งคู่ยื่นมือออกมาแตะที่ขนหางช้างคดพร้อมกันแสนเจ้าคือผู้พิฆาตอวิชชาศิลป์เจ้าคือผู้คุ้มครองดวงจิตหากพวกเจ้าสู้แยกกันพวกเจ้าคือยอดฝีมือ
แต่หากพวกเจ้าประสานวิญญาณกันได้ พวกเจ้าคืออาถรรพ์ที่ไม่มีวันดับสูญวายุก้าวเข้ามาประคองมือของทั้งสองไว้จงปล่อยวางตัวตนแล้วหลอมรวมพลังปราบกับพลังเมตตาณบัดนี้ทันใดนั้นแสงสีทองจากอกของศิลป์และแสงสีเขียวเข้มจากขวานของแสนก็พุ่งเข้าหากันผ่านขนหางช้างคดเกิดเป็นกระแสพลังหมุนวนดุจพายุขนาดย่อมร่างกายของทั้งสองสั่นสะท้านผิวหนังปรากฏอักขระเลขยันต์สีเงินเรืองสว่างสลับไปมาอย่างน่าอัศจรรย์ในจังหวะที่ดวงจิตของแสนและศิลป์กำลังจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวประสาทสัมผัสของพวกเขาก็ขยายขอบเขตออกไปไกลนับร้อยกิโลเมตรผ่านขุนเขาลำห้วยจนไปถึงหมู่บ้านหลีภาพนิมิตที่ปรากฏทำให้ทั้งคู่ถึงกับหลุดจากสมาธิด้วยความช็อกต้นตะเคียนคู่บัดนี้ถูกปกคลุมด้วยยันกาลกินีสีดำทมิฬที่หมอผีดำนำมาแปะไว้รอบโคนต้นยางไม้สีแดงฉานไหลออกมาดุดเลือดพ่อหลวงอินร่างที่สู้ผอมนอนหายใจโรยรินอยู่กลางลานดินโดยมีหมอผีดำยืนเหยียบอกพยายามจะดึงเอาดวงจิตสุดท้ายที่เหลืออยู่ไปทำพิธีแม่จันกำลังต่อสู้กับหุ่นพยนต์นับร้อยอย่างโดดเดี่ยวร่างวิญญาณของเธอเริ่มจางลงทุกขณะพ่อหลวงแม่จันแสนและศิลป์ตะโกนออกมาพร้อมกันด้วยความเจ็บปวดพ่อปู่ชีประขาวที่นั่งสงบนิ่งมาตลอดลืมตาขึ้นอย่างช้าๆดวงตาของท่านเป็นประกายลึกลับวิชาประสานวิญญาณของพวกเจ้าสำเร็จแล้วเพียงครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งต้องไปเติมเต็มด้วยความกตัญญูและหยาดเลือดที่หมู่บ้านของพวกเจ้าเองพ่อปู่สะบัดมือเบาๆปรากฏเป็นของเหลวสีทองในขวดแก้วเล็กๆวายุจงพาพวกมันลงส่งพวกมันให้ถึงชายป่าหมู่บ้านลี้ในราตรีนี้มุ่งหน้าสู่สมรภูมิวายุพยักหน้าสั้นๆก่อนจะสะบัดผ้าคลุมอาคมคลุมร่างของทั้งสองไว้ทันใดนั้นร่างของทั้งสามก็เลือนหายไปในอากาศทิ้งไว้แต่เสียงลมพัดวูบใหญ่แสนกำด้ามขวานแน่นจนมือสั่นส่วนศิลป์กำขนหางช้างคดไว้ในอกอย่างทนุถนอมความกวาดกลัวในใจหายไปสิ้นเหลือแต่ความแค้นที่สุมอกและพลังใหม่ที่กำลังเดือดพล่านอยู่ในกระแสเลือดรอข้าก่อนนะหมอผีดำคราวนี้กูจะเอาหัวมึงมาเส้นไหว้แม่ตะเคียนให้ได้หมอกธุดงค์สีขาวหม่นค่อยๆจางลงเผยให้เห็นซุ้มประตูทางเข้าหมู่บ้านหลีที่บัดนี้สภาพดูหม่นหมองไร้สง่าราศีกลิ่นควันไฟและไออวิชชาลอยฟุ้งกระจายออกมาจากใจกลางหมู่บ้านจนสัมผัสได้ถึงความหายนะที่กำลังดำเนินอยู่ยังไม่ทันที่เท้าของทั้งสามจะเหยียบลงบนผืนดินหมู่บ้านเงาดำนับ10ก็ผุดขึ้นมาจากพุ่มไม้และใต้ดินพวกมันคือหุ่นพยนต์กระดูกผีและสมุนอาคมที่หมอผีดำวางไว้เป็นด่านสุดท้ายเพื่อกันไม่ให้ใครเข้ามาขัดขวางพิธีกรรมดึงวิญญาณพ่อหลวงอินพวกมันล้อมหน้าล้อมหลังแย่เขี้ยวครางฮือในลำคอเตรียมพุ่งเข้าฉีกร่างของแสนและศิลป์ทว่าวายุที่ยืนอยู่ตรงกลางกลับมีสีหน้าเรียบเฉยอย่างน่าประหลาดอำนาจที่เหนือชั้นวายุไม่ได้ชักอาวุธไม่ได้ร่ายพระคาถายาวเหยียดเขาเพียงแค่ยกมือขวาขึ้นแล้วสะบัดนิ้วเบาๆไปในอากาศเพียงครั้งเดียววู้เกิดเป็นวงล้อแสงสีม่วงดำหมุนวนอยู่ที่พื้นดินรอบตัวสมุนเหล่านั้นทันใดนั้นพื้นดินพลันสูบหายกลายเป็นหลุมลึกที่มองไม่เห็นก้นพร้อมกับแรงดึงดูดมหาศาลที่ฉุดกระชากร่างของพวกมันลงไปในพริบตาเสียงกรีดร้องโหยหวนดังสะท้อนออกมาจากก้นบึ้งก่อนที่หลุมนั้นจะปิดสนิทลงราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแสนและศิลป์ยืนอึ้งกับภาพตรงหน้าทั้งคู่หันไปมองวายุกำลังจะอ้าปากขอร้องให้เขาช่วยเข้าไปจัดการกับหมอผีดำข้างในหมู่บ้านด้วยกันแต่คำพูดทั้งหมดกลับถูกแววตาที่คมกล้าของวายุสะกดไว้หยุดปากของพวกมึงไว้เสียวายุกล่าวเสียงเย็นกูส่งพวกมึงได้เพียงเท่านี้และกูไม่สามารถก้าวล่วงเข้าไปยุ่งกับศึกครั้งนี้ได้ทำไมล่ะพี่วายุ
พลังของพี่จัดการไอ้หมอผีชั่วนั่นได้ในพริบตาแท้ๆแสนถามด้วยความไม่เข้าใจวายุสแยะยิ้มบางๆที่มุมปากพลางมองไปที่ต้นตะเคียนคู่ที่กำลังสั่นไหวอยู่ไกลๆมันไม่ใช่กฎของป่าแต่มันคือกฎแห่งกรรมเรื่องนี้มันเป็นเวรกรรมผูกพันกันมาตั้งแต่ปางก่อนระหว่างมึงทั้งสองกับไอ้หมอผีชั่วนั่นหากกูสอดมือเข้าไปยุ่งกงเวียนกรรมเวียนนี้ก็ไม่มีวันจบสิ้นและพลังที่พวกมึงไปฝึกมาก็ไร้ค่าทันทีสิ้นคำพูดนั้นร่างของวายุก็ค่อยๆจางลงราวกับหมอกที่ต้องแสงอาทิตย์จงเชื่อในวิชาประสานวิญญาณและจงจำไว้ว่าความตายไม่ใช่อุปสรรคแต่ความกลัวต่างหากที่จะฆ่าพวกมึงร่างของวายุเลือนหายไปโดยสมบูรณ์ทิ้งให้แสนและศิลป์ยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดหน้าหมู่บ้านแสนกระชับด้ามขวานฟ้าฟาดจนแน่นพลังจากอักขระบนแขนเริ่มเรืองแสงสว่างวาบส่วนศิลป์กำขนหางช้างคดไว้ในมือสวดมนต์เรียกกำลังขวัญจนรอยปานที่หน้าอกร้อนเผาไปกันเถอะไอ้ศิลป์ถึงเวลาล้างหนี้เลือดให้พ่อหลวงกับแม่จันแล้วทั้งสองพุ่งทะยานเข้าสู่หมู่บ้านหลีที่ซึ่งหมอผีดำกำลังหัวเราะอย่างบ้าคลั่งอยู่เหนือร่างที่ร่วยโรยของพ่อหลวงอินภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าของแสนและศิลป์คือความพินาศย่อยยับที่เกินจะรับไหวหมู่บ้านหลีที่เคยร่มเย็นภายใต้เงาไม้ตะเคียนบัดนี้เหลือเพียงซากปรักหักพังบ้านเรือนถูกเผาวอดวายกลิ่นไหม้คละคลุ้งไปกับไออวิชชาสีดำที่ลอยอ้อยอิงอยู่เหนือพื้นดินราวกับหมอกพิษเมื่อเห็นสภาพบ้านเกิดและรอยเลือดของชาวบ้านที่กระจัดกระจายแสนกำด้ามขวานฟ้าฟาดแน่นจนสั่นเทิมดวงตาของเขาแดงกำด้วยไฟโทสะที่ลุกโชนพลังปราบในร่างเดือดพล่านจนอักขระบนแขนเรืองแสงสีเข้มดุจปีศาจไอ้หมอผีระยำมึงทำกับคนในหมู่บ้านกูขนาดนี้วันนี้กูจะสับมึงให้ไม่เหลือแม้แต่เศษวิญญาณแสนคำรามลั่นเตรียมจะพุ่งตัวเข้าใส่ศัตรูอย่างไม่คิดชีวิตพี่แสนหยุดก่อนศิลป์รีบคว้าไหล่พี่ชายไว้แน่นรอยปานทองคำที่อกส่องแสงนวลปลอบประโลมจำคำพี่วายุได้ไหมถ้าพี่สู้ด้วยความโกรธพี่จะแพ้มันตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มดึงจิตกลับมาประสานกับข้าเดี๋ยวนี้เสียงของศิลป์ที่แฝงด้วยหม่นเมตตาทำให้แสนชะงักลมหายใจที่หอบถี่ค่อยๆผ่อนลงเขาหลับตาลงดึงเอาความสงบจากถ้ำอาถรรพ์กลับมาแทนที่ไฟแค้นท่านใดนั้นรัศมีสีเขียวที่ดุดันก็แปรเปลี่ยนเป็นความนิ่งสงบที่ส่งพลังที่ฟากตรงข้ามท่ามกลางม่านควันดำหมอผีดำยืนเด่นเป็นสง่าอยู่บนกองซากไม้ใบหน้าของมันแสยะยิ้มอย่างผู้ชนะรอบกายมีลูกสมุนที่เหลือรอดและหุ่นพยนต์ยืนล้อมรอบประหนึ่งกำแพงมนุษย์ มากันไวนี่นาไอเด็กเมื่อวานซืนหมอผีดำแค่นเสียงหัวเราะที่ฟังดูเหมือนเสียงขูดของโลหะพวกมึงไปฝึกวิชาบ้าบออะไรก็ช่างแต่มันคงไม่ทันได้ใช้หรอกเพราะกุญแจสำคัญของหมู่บ้านนี้อยู่ในกำมือข้าแล้วมือขวาของมันที่เหี่ยวแห้งดุจกรงเล็บนกอินทรีขวาคอเสื้อของร่างที่ไร้เรี่ยวแรงตัวหนึ่งขึ้นมาก่อนจะเหวี่ยงร่างนั้นลงมาจากกองซากไม้ร่างลอยคว้างกลางอากาศพุ่งตรงมาทางสองสิงห์พ่อหลวงแสนและสิงห์ร้องออกมาสุดเสียงทั้งคู่พุ่งทะยานไปข้างหน้าสอดแขนรับร่างนั้นไว้ได้ทันท่วงทีก่อนจะกระแทกพื้นร่างในอ้อมกอดคือพ่อหลวงอินซึ่งบัดนี้ร่างกายสู้ผอมจนจำแทบไม่ได้ผิวหนังแห้งกรานจากการสละอายุไขให้แม่จันดวงตาที่เคยเปี่ยมด้วยเมตตาบัดนี้ฝ้าฟางและหม่นแสงลงทุกขณะลมหายใจของท่านแผ่วเบาราวกับเปลวเทียนที่กำลังจะดับลงท่ามกลางพายุแสนศิลป์พ่อหลวงอินพยายามเค้นเสียงออกมาจากลำคอที่แห้งผากพวกเจ้ากลับมาแล้วพ่อรักษาคำสัญญาพ่อช่วยแม่จันไว้ให้พวกเจ้าแล้วน้ำตาของศิลป์หยดลงบนใบหน้าของพ่อหลวงอิน
ขณะที่เขารีบนำขวดทองคำที่พ่อปู่ชีปะขาวมอบให้ขึ้นมาเตรียมจะหยดที่ริมฝีปากของท่านแต่พ่อหลวงกลับใช้มือที่สั่นเทิมห้ามไว้อย่าเปลืองพลังชีวิตกับคนแก่อย่างพ่อเลยลูกเก็บไว้ใช้สยบมันปกป้องหมู่บ้านหมอผีดำเห็นภาพสะเทือนใจนั้นกลับหัวเราะร่าอย่างบ้าคลั่งซึ้งใจจริงๆตายไปพร้อมกับความภาคภูมิใจโง่ๆของมึงเถอะไอ้อินพวกมึงเตรียมตัวลงอเวจีตามมันไปได้เลยท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของหมอผีดำทันใดนั้นกลิ่นหอมของดอกตะเคียนก็พุ่งประทะกับกลิ่นเน่าเหม็นของอวิชชาอย่างรุนแรงแสงสีเขียวมรกตเจิดจ้าพุ่งทะยานออกมาจากโคนต้นตะเคียนคู่พร้อมกับการปรากฏกายของสองผู้พิทักษ์ที่สองสิงคนึงหาปูคำพรานเท่าจอมอาคมก้าวออกมาจากม่านหมอกร่างกายของแกดูหนุ่มแน่นขึ้นด้วยอำนาจตะบะที่อัดอั้นมานานมือหนึ่งถือขวานฟ้าฟาดรุ่นครูอีกมือหนึ่งถือประคำเหล็กไหลส่วนข้างกายคือแม่จันในชุดสบายสีเขียวเข้มรัศมีวิญญาณของเธอหนาแน่นและทรงพลังกว่าเดิมหลายเท่าผลจากการสละอายุไขของพ่อหลวงอินทั้งสองหันมาส่งยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความหวังให้แก่แสนและสินทำได้ดีมากไอ้หลานชายคราวนี้ถึงเวลาที่พวกกูจะช่วยพวกมึงปิดบัญชีแค้นนี้เสียทีปู่คำกล่าวเสียงกังวานสินมองไปที่ต้นตะเคียนคู่ที่บัดนี้ถูกห่อหุ้มด้วยยันกาลกินีสีดำทมิฬยิ่งยันนี้ยังติดอยู่พลังศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านก็ถูกสะกดไว้และพ่อหลวงอินก็จะยิ่งอ่อนแรงลงจนสิ้นใจพี่แสนเราต้องเข้าไปถอนยันนั่นออกถ้าตะเคียนคู่กลับมาตื่นตัวพลังอาถรรพ์ของหมอผีดำจะเสื่อมถอยลงทันทีทว่ามันไม่ง่ายหมอผีดำที่เห็นศัตรูมากันครบหน้าก็เริ่มคลั่งมันร่ายมนต์เรียกพร้ายป่าฆ่าคนปลุกเอาซากศพโจรและสัตว์ป่านับร้อยที่ตายในป่าลึกให้ลุกขึ้นมาเป็นกองทัพผีดิบขวางกั้นระหว่างพวกเขากับต้นตะเคียนคู่สมรภูมิกลางหมู่บ้านลี้กลายเป็นนรกบนดินในพริบตาแม่จันพุ่งทะยานเข้าจัดการกับเหล่าหุ่นพยนต์และผีปรายด้วยความเร็วปานสายฟ้ามือที่ซีดเผือดจิกกระชากดวงวิญญาณชั่วร้ายให้แตกสลายปูคำร่ายมนต์กำแพงเหล็ก7 ชั้นสร้างอาณาเขตคุ้มครองร่างของพ่อหลวงอินที่แสนและสินประคองอยู่ไม่ให้พวกผีดิบเข้าใกล้ได้แสนควงขวานฟ้าซาดที่ประสานพลังจากถ้ำอาถรรพ์ทุกครั้งที่เหวี่ยงขวานแสงสีเขียวจะตัดผ่านร่างผีดิบจนกลายเป็นผุยผงสินมึงรีบไปที่โคนกูจะเปิดทางให้เองสินพุ่งตัวฝ่าดงผีดิบโดยมีแสนคอยระวังหลังให้แต่เมื่อเขาเข้าใกล้โคนต้นตะเคียนคู่ในระยะ19หมอผีดำก็เสยะยิ้มแล้วฝาดกริดลงบนดินไอเด็กเมื่อวานซืนคิดว่าจะถอนยันกูได้ง่ายๆหรือเปลวไฟสีดำลุกโชนขึ้นรอบโคนต้นตะเคียนกลายเป็นอสรพิษไฟนับ10 ตัวที่จ้องจะฉีกร่างสินทันทีที่เขาเข้าไปสินกำขนหางช้างคดไว้แน่นจนเลือดซึมออกจากฝ่ามือเขาต้องใช้ความนิ่งของจิตสายเมตตาเพื่อฝ่าไฟนรกนี้ไปให้ได้ในขณะที่สินกำลังจะประทะกับอสรพิษไฟพ่อหลวงอินที่นอนอยู่ก็ลืมตาขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายมือที่สั่นทวาพยายามจะส่งพลังงานบางอย่างไปยังสินใช้ขนหางช้างคดประสานกับจิตของแม่จันศึกครั้งนี้ไม่ได้วัดกันที่กำลังแต่วัดกันที่ว่าหัวใจของใครจะแกร่งกว่ากันระหว่างความกตัญญูและความอาฆาตเปลวเพลิงสีดำที่ลุกโชนรอบโคนต้นตะเคียนคู่แผ่รังสีอำมหิตจนอากาศบิดเบี้ยวสินยืนเผชิญหน้ากับอสรพิษไฟนับ10ที่ชูคอขู่ฟ้อพลังความร้อนจากอวิชชาของหมอผีดำพยายามจะแผดเผาดวงจิตสายเมตตาของเขาให้มอดไหม้ในขณะที่สินกำลังจะถูกอสรพิษไฟพุ่งฉกคำพูดสุดท้ายของพ่อหลวงอินก็ดังก้องในโสตประสาทสินก้มมองขนหางช้างคดในมือ
มันเริ่มสั่นระรัวและแผ่ไอเย็นบริสุทธิ์ออกมาสู้กับความร้อนหางช้างคดไม่ได้มีไว้เพียงปัดเป่าแต่มันคือสะพานเชื่อมต่อภพภูมิศิลป์ตระหนักได้ในวินาทีนั้นเขารวบรวมสมาธิขั้นสูงสุดที่ฝึกมาจากถ้ำอาถรรพ์เพ่งจิตไปยังร่างของแม่จันที่กำลังสู้ศึกอยู่ไม่ไกลพลังแห่งความกตัญญูของลูกและพลังแห่งความห่วงใยของแม่พุ่งเข้าหากันโดยมีขนหางช้างคดเป็นตัวกลางทันใดนั้นรัศมีสีขาวนวลจากขนหางช้างก็พุ่งว่าไปอาบร่างแม่จันกลายเป็นเกราะเพชร7 ชั้นที่สว่างไสวร่างวิญญาณของแม่จันขยายใหญ่ขึ้นจนดูเหมือนเทพธิดาพิทักษ์ป่าเธอพุ่งทะยานลงมาประทับด้านหลังของศิลป์มือวิญญาณประคองทับลงบนมือของลูกชายสิ้นเสียงบริกรรมแสงสีขาวนวลแปรเปลี่ยนเป็นรูปพลายคชสารเผือกขนาดมหึมาพุ่งเข้าใส่ดงไฟนรกอสรพิษไฟที่ดุร้ายถูกพลังมหาอำนาจของช้างเผือกเหยียบย่ำจนสลายเป็นขี้เถ้าในพริบตาเมื่อทางเปิดออกศิลป์พุ่งตัวเข้าไปถึงลำต้นตะเคียนคู่ที่เต็มไปด้วยยันกาลกินีสีดำเขาใช้ขนหางช้างคดกรีดลงบนแผ่นยันเหล่านั้นราวกับมีดโกนอาคมทันทีที่ขนหางช้างสัมผัสแผ่นยันเสียงกรีดร้องของดวงวิญญาณชั่วร้ายที่ถูกกักขังในยันก็ดังระงมแผ่นยันสีดำม้วนตัวหลุดออกและสลายกลายเป็นควันดำพุ่งกลับไปหาหมอผีดำหมอผีดำกระอักเลือดดำออกมาคำอาคมที่สะท้อนกลับทำให้หน้าอกของมันไม่เกรียมดุจถูกฟ้าผ่าเมื่อไร้อาคมสะกดลำต้นของตะเคียนคู่ก็ส่องแสงสีเขียวมรกตเจิดจ้ากว่าครั้งไหนรากไม้ที่เคยแห้งเหี่ยวกลับพุ่งทะลุพื้นดินขึ้นมานับพันสายเข้าพันธนาการเหล่าผีดิบและหุ่นพยนต์ของหมอผีดำจนแตกกระจายเป็นสิ่งเสี่ยงพลังงานชีวิตมหาศาลไหลกลับคืนสู่หมู่บ้านหลีบาดแผลของชาวบ้านที่บาดเจ็บเริ่มสมานตัวและที่สำคัญที่สุดพลังส่วนหนึ่งพุ่งเข้าสู่ร่างของพ่อหลวงอินทำให้ลมหายใจที่ริบหรี่กลับมาสม่ำเสมออีกครั้งหมอผีดำยืนโอนเอ็นด้วยความแค้นที่สุมอกดวงตาแดงก่ำมองดูความพ่ายแพ้ของอวิชชาที่ตัวเองสร้างมาทั้งชีวิตคิดว่าแค่นี้จะหยุดกูได้หรือในเมื่อกูไม่ได้พวกมึงก็อย่าหวังจะได้อยู่อย่างสงบมันขวากริดสะกดวิญญาณขึ้นมาเตรียมจะทำพิธีสละชีพสังเวยอสูรเพื่อเรียกจอมปีศาจจากอเวจีขึ้นมาทำลายหมู่บ้านหลีไปพร้อมกับมันแสนที่ยืนคุมเชิงอยู่ชูขวานฟ้าฟาดขึ้นเหนือหัวแสงสีเขียวจากตะเคียนคู่พุ่งเข้าใบขวานจนเกิดสายฟ้าสถิตอยู่รอบกายไอ้สินประสานวิญญาณขั้นสุดท้ายกับกูปิดบัญชีมันเดี๋ยวนี้ท่ามกลางซากปรักหักพังของหมู่บ้านลีบรรยากาศบีบคั้นถึงขีดสุดเมื่อหมอผีดำตัดสินใจเดิมพันครั้งสุดท้ายมันใช้กริดแทงลงที่หัวใจตัวเองเพื่อสังเวยเลือดเรียกอสูรนรกอเวจีขึ้นมาหวังจะล้างผลาญทุกชีวิตไปพร้อมกับความพ่ายแพ้ของมันไอ้สินส่งพลังทั้งหมดมาที่ขวานกูแสนตะโกนก้องสินหลับตานิ่งกำขนหางช้างคดไว้ที่กลางอกร่ายพระคาถาประสานวิญญาณขั้นสูงสุดที่ถอดแบบมาจากพ่อปู่ชีปะขาวแสงสีทองจากปานที่หน้าอกพุ่งเข้าหาแสนกลายเป็นโซ่ทองคล้องดวงจิตของพี่น้องทั้งสองไว้เป็นหนึ่งเดียวแสนถือขวานฟ้าฟาดที่บัดนี้มีเปลวไฟสีเขียวมรกตลุกท่วมใบขวานผสมกับสายฟ้าสีทองจากพลังของศิลป์ส่งพลังเมตตาเพื่อชำระล้างอายผีร้ายที่ปกคลุมตัวแสนทำให้แสนสามารถก้าวข้ามอาถรรพ์มืดของหมอผีดำเข้าไปได้อย่างไร้รอยขีดข่วนแสนพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าราวกับพญาสิงห์ที่ติดปีกสายฟ้าเขาเหวี่ยงขวานลงมาสุดแรงเกิดพุ่งเข้าใส่ร่างหมอผีดำที่กำลังกลายสภาพเป็นอสูรด้วยบารมีแม่ตะเคียนคู่และแรงกตัญญูของพวกกูจงพินาศไปซะเปรี้ยงเสียงระเบิดดังสนั่นจนหุบเขาสั่นสะเทือนแสงสว่างจ้าสีขาวบริสุทธิ์เกลือนกินเงามืดของอสูรและหมอผีดำจนสลายกลายเป็นผุยผงไม่เหลือแม้แต่เศษวิญญาณให้เวียนว่ายในวัฏสงสารอวิชชาทั้งปวงถูกทำลายสิ้นซากด้วยพลังแห่งความสามัคคีและสติปัญญา
เมื่อฝุ่นควันจางลงหมู่บ้านลี้กลับคืนสู่ความเงียบสงบอีกครั้งท้องฟ้าเริ่มทอแสงสีส้มรำไรของเช้าวันใหม่แม่จันในร่างวิญญาณที่สว่างไสวบริสุทธิ์เดินเข้ามาหาลูกชายทั้งสองเธอไม่ได้มีท่าทางดุร้ายเหมือนก่อนอีกต่อไปแต่มีรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความสุขลูกแม่หน้าที่ของแม่จบลงแล้วแม่จันลูบศีรษะของแสนและสินเบาๆขอบใจพ่อหลวงอินที่สละอายุไขให้แม่ได้มีโอกาสเห็นลูกๆเติบโตเป็นยอดคนถึงเวลาที่แม่ต้องไปรอพวกเจ้าที่ฝั่งโน้นแล้วนะร่างของแม่จันค่อยๆสลายกลายเป็นละอองแสงสีขาวปลิวหายไปสู่สวงสวรรค์ท่ามกลางความตื้นตันของทุกคนลมหายใจสุดท้ายของพ่อหลวงแสนและสินรีบวิ่งกลับไปหาพ่อหลวงอินที่นอนพิงโคนต้นตะเคียนคู่โดยมีปู่คำนั่งกุมมืออยู่พ่อหลวงอินยิ้มอย่างอบอุ่นดวงตาของท่านเป็นประกายสดใสเป็นครั้งสุดท้ายแสนสินหมู่บ้านลี้คือหัวใจของป่าพวกเจ้าคือหัวใจของหมู่บ้านพ่อหลวงอินหลับตาลงอย่างสงบลมหายใจสุดท้ายของท่านพัดผ่านโคนต้นตะเคียนคู่ไปพร้อมกับเสียงกระซิบของใบไม้ที่สั่นไหวราวกับจะร่วมส่งดวงวิญญาณผู้มีเมตตาให้ไปสู่สุคติ1 ปีผ่านไปหมู่บ้านลี้ถูกบูรณะขึ้นใหม่จนสวยงามร่มเย็นยิ่งกว่าเดิมแสนกลายเป็นพ่อหลวงคนใหม่ที่เก่งกาจทั้งบุญและบูโดยมีขวานฟ้าฟาดคุ้มครองป่าส่วนศิลป์บวชเป็นพระสายปฏิบัติบำเพ็ญตบะอยู่ที่โคนต้นตะเคียนคู่เพื่อแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์และใช้ขนหางช้างคดที่ทำเป็นหัวแหวนคอยปัดเป่าโรคภัยให้ชาวบ้านปู่คำแม้จะแก่ชราลงมากแต่ยังคงทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับสองสิงห์โดยมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวงหากใครเดินผ่านใจกลางหมู่บ้านลี้จะเห็นเงาของสตรี2 ท่านในชุดสีเขียวและชายชราใจดีในชุดขาวยืนยิ้มอยู่ใต้ร่มเงาของตะเคียนคู่ที่ตั้งยืนยงอยู่กลางป่าใหญ่แห่งนี้ตลอดกาล หากมีการนำเสนอข้อมูลหรือการใช้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนประการใดผู้จัดทำต้องขออภัยมาณที่นี้และพร้อมรับข้อเสนอแนะเพื่อนำไปแก้ไขให้ถูกต้องครับ